ทีเด็กเนิร์ดนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้อัพคลิปมาสัก2-3 เดือนเนาะเพราะว่าเราไปตั้งใจอ่านหนังสือมานะคะก็คือ HK5 แล้วก็เราสอบปลายภาคด้วยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ตอนนี้เราสอบผ่านแล้วเราก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าเราทำยังไงบ้างถึงผ่าน HK5 ได้นะคะก็คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อประมาณสัก6 เดือนที่แล้วเราเคยไปสอบ HK5 ครั้งแรกแบบไม่ได้เตรียมตัวอะไรเนาะเราก็ได้มาทั้งหมด160 คะแนนนะคะก็คือไม่ผ่านเราก็ตั้งใจแล้วโอเคเราต้องเหมือนทำอะไรเพิ่มเพื่อที่จะให้คะแนนมันขึ้นจะได้ผ่านได้เพราะว่า HK เขาผ่านกันที่180 คะแนนเนาะคราวนี้หลังจากผ่านไปประมาณ 6-7 เดือนนี่ก็เป็นคะแนนล่าสุดของเรานะคะได้มาทั้งหมด223 คะแนนเย่ผ่านแล้วก็คือเราสอบไปทั้งหมด4 ครั้งนะคะก็คือด้วยความที่เหมือนเราก็อยากจะรีบสอบให้ผ่านเราก็เลยเหมือนลงสอบเกือบทุกครั้งที่เขามีให้สอบเลยแล้วก็แต่ว่าเพิ่งมามีเวลาอ่านจริงๆจังๆก็คือรอบสุดท้ายเนาะก็เราก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเราแบบอ่านอะไรบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่อาจจะตั้งใจเพื่อที่จะสอบ HK5 อยู่ก็จะได้เอาไปแบบเป็นประโยชน์กันเนาะจะได้มาเป็นเพื่อนที่ผ่าน HK5 ด้วยกันนะคะไปดูกันเลยเนาะก็อย่างแรกนะคะที่เราทำเมื่อตอนที่เรารู้ว่าเราแบบสอบไม่ผ่านเนอะรอบแรกเราได้แค่160แล้วเราก็รู้สึกว่าคะแนนของ HK5 มันเพิ่มยากเพราะว่ามันเหมือนศัพท์มันเยอะด้วยแล้วก็มันมีพวกแกมมามีฝึกอ่านที่เยอะอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนไปเซิร์ชว่ามันมีเหมือนคอร์สอะไรบ้างที่ให้เราเรียนได้บ้างไหมเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ที่มันออกจากบ้านยากนะตอนเนี้ยเราก็เลยเหมือนไปหาคอร์สที่เหมือนเราเรียนที่บ้านได้เลยเราก็เลยไปเจอคอร์สที่เขาเหมือนแบบอัดคลิปมาให้แล้วเราก็ไปตามเรียนอะไรเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆเราจ่ายเงินรอบเดียวเราเรียนได้ตั้งแต่ HK1 จนถึง HK6 เลยแต่ว่าของเราเราเริ่มที่ HK5 เพราะเราอยากได้ HK5 เนาะก็อันที่เขาสอนเขาจะเป็นอันนี้ค่ะเป็น HK Standard Course เนอะสำหรับ HK5 เลยก็เดี๋ยวขึ้นรูปชัดๆไว้ให้นะก็อันเนี้ย HK5 มันจะมี2เล่มนะคะของ Standard Course ก็คือเล่มแรกมี18 บทแล้วก็เล่มที่2ก็มีอีก18 บทเนาะก็คือตั้งแต่ที่เราสอบไม่ผ่านเราก็เหมือนแบบพยายามแบบฟังคลิปเรียนกับเขามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะจนกระทั่งตอนที่เราได้223นี่ก็คือเราเรียนจนถึงประมาณบทที่30ก็คือเกือบจบแล้วแหละเราก็ไปสอบอะไรเงี้ยแต่ว่ามันใช้เวลาค่อนข้างเยอะเพราะว่า1 บทนะคือจริงๆมันจะประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งแต่ว่าเราต้องพอสเพื่อแบบจดศัพท์บ้างก็อาจจะประมาณ2 ชั่วโมงช่วงตอนที่เราแบบเหมือนสอบปลายภาคเสร็จพอดีเราก็เลยเหมือนมาเร่งอ่านอันเนี้ยนะก็ทำให้เหมือนคะแนนได้ดีได้เยอะขึ้นเพราะว่าใน1 บทนะเขาก็จะมีเหมือนแบบแนะนำมาเลยว่าศัพท์แต่ละบทมีอะไรแล้วก็มีตัวอย่างประโยคอะไรบ้างของศัพท์แต่ละคำอะไรค่ะก็ค่อยๆให้เราอ่านไปแล้วก็หลังจากศัพท์เสร็จเขาจะมีเคอร์เวิร์ดก็คือเป็นเหมือนบทความให้เราแบบเหมือนฝึกอ่านไปกับเขาอะไรเงี้ยแล้วก็หลังบทมันก็จะมีเหมือนการให้เราแบบเอาคำศัพท์มาใช้ลองใช้ดูว่าเราแบบเข้าใจศัพท์ดีไหมลองแบบมาเทสดูว่าเราจำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วงตอนที่เราเหมือนเพิ่งสอบปลายภาคปี3จบเราก็เหมือนเร่งอ่านอันเนี้ยประมาณ2 อาทิตย์ตอนนั้นรอบก่อนที่เราจะแบบได้อันนี้ประมาณเยอะเราก็ได้คะแนน190แล้วเราก็พยายามอ่านเนี้ยภายใน2 อาทิตย์ก็ขึ้นมาเป็น223เนาะมันเหมือนมันทำให้เหมือนพื้นฐานเราดีขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่า HK4 คือเราอ่านเองแบบอ่านเองจริงๆอะไรเงี้ยอ่านศัพท์ไปอย่างเดียวดูตัวอย่างประโยคฝึกฟังอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราเหมือนพื้นฐานไม่ค่อยดีเพราะเราอ่านเองทั้งหมดการที่เหมือนแบบเราหาคอร์สที่ว่าเหมือนเขาแบบสอนเราตั้งแต่แรกไปเรื่อยๆมันทำให้เหมือนพื้นฐานเราดีขึ้นนะเราคิดว่าอย่างนั้นก็อันนี้เป็นอันแรกที่เราทำนะคะเป็น HK Standard Course ก็เราแนะนำว่าก็เรียนดีกว่าเพราะว่ามันช่วยให้เราเหมือนแบบเข้าใจมากขึ้นแล้วก็พื้นฐานดีขึ้นด้วยทั้งเกี่ยวกับการจำศัพท์เนาะเกี่ยวกับการอ่านแล้วก็การฟังเนี่ยเราก็จะไปแยกฟังอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะแนะนำต่อเนาะอันนี้ก็เป็นตอนที่เราลงเรียนคลาสออนไลน์ไว้เนาะก็คือเราแบบสามารถเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ตอนที่เราว่างอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเห็นว่าเขาก็จะเหมือนบอกศัพท์แต่ละตัวให้เราฟังว่าอันนี้มันมีความหมายว่าอะไรใช้กับประโยชน์ตัวอย่างแบบไหนได้บ้างอะไรเงี้ยก็ค่อยๆทำความเข้าใจศัพท์แต่ละตัวไปแต่ละบทอะไรเงี้ยแล้วเราก็ว่ามันทำให้เราแบบเหมือนพื้นฐานเกี่ยวกับศัพท์ดีขึ้นเกี่ยวกับการเหมือนเรียงประโยคเข้าใจประโยคได้มากขึ้นด้วยนะแต่ว่าด้วยความที่มันเหมือนค่อยๆทำความเข้าใจศัพท์ไปทีละตัวมันก็จะใช้เวลาเยอะหน่อยอะไรเงี้ยอย่างแบบบทหนึ่งอาจจะใช้เวลาสัก2 ชั่วโมงเพราะว่ามันต้องแบบทำความเข้าใจศัพท์20-30ตัวก็ค่อยๆทำความเข้าใจไปอะไรเงี้ยแต่เราว่ามันค่อนข้างทำให้พื้นฐานเราดีขึ้นเยอะมากแล้วก็
ด้วยความที่มันเป็นการเรียนออนไลน์แล้วเขาเหมือนอัดคลิปไว้อะไรเงี้ยเราก็จะเข้าเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ตอนที่เราว่างแล้วก็อาจจะแบบมีเวลาสัก1 ถึง 2 ชั่วโมงต่อวันก็เข้าไปเรียนได้แล้วแต่ว่ามันก็ต้องเหมือนจัดเวลาตัวเองดีๆว่าแบบให้ทำมันเป็นนิสัยอะไรเงี้ยก็ค่อยๆทำไปทุกวันอย่ามาโหมแบบช่วงก่อนสอบทีเดียวมันจะจำไม่ทันอันนี้เราก็เหมือนก็ค่อยๆอ่านมาค่อยๆเก็บแต่ละบทมาแต่เราว่ามันค่อนข้างดีมากเพราะว่ามันปูพื้นฐานเราดีมากในหลายๆอย่างเพราะว่า ในแต่ละบทอย่างที่เห็นมันก็จะเป็นเหมือนคำศัพท์ที่เขาสอนเราอะไรเงี้ยแล้วก็เกี่ยวกับพวกบทความก็ได้เกี่ยวกับการสกิลการอ่านให้เร็วขึ้นไม่กลัวเกี่ยวกับเวลาเห็นบทความมายาวๆหรือว่ามีพวกบททดสอบท้ายบทอะไรเงี้ยเราก็เข้าไปทำก็ทำให้เหมือนเราเห็นศัพท์ซ้ำๆกันหลายๆรอบมันก็จะช่วยให้เราจำได้เองโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเหมือนท่องศัพท์ตลอดเวลาเราว่าการที่เหมือนทำให้เราเห็นศัพท์บ่อยๆค่อยๆอ่านไปอ่ะ มันช่วยให้เราจำศัพท์ได้ดีกว่าการที่เราแบบมานั่งตะลุยท่องศัพท์ก่อนสอบเยอะมากเลยนะเราก็เลยว่าการลงเรียนคอร์สแบบเนี้ยมันแบบมันคุ้มจริงๆแล้วมันก็ทำให้พื้นฐานของเราดีขึ้นจริงๆก็เมื่อกี้ที่แนะนำวิธีการเรียนแบบคอร์สไปแล้วนะคะอันนี้เป็นวิธีที่2ที่เราทำแล้วเราว่ามันเวิร์กก็คือเราฝึกฟังจาก YouTube เนาะเพราะว่าอย่างแรกคือมันฟรีแล้วเราก็ฟังซ้ำบ่อยๆได้ก็ เราดูลิงก์ช่องของพี่คนนี้นะคะไม่รู้เขาคือใครเหมือนกันแต่ว่าเขาทำไว้ครบมากเลยแล้วคือมันทำให้เหมือนเราชินกับสำเนียงภาษาจีนแล้วเราได้คำศัพท์ด้วยแต่ว่าที่เราแบบแฮปปี้มากๆของที่เขาทำนะคืออันนี้คือไฟล์ที่เขาแบบเหมือนพูดใน YouTube อะทุกคนเขาแจกไฟล์ด้วยแหละคือเขาจะแจกคำศัพท์พร้อมกับเหมือนคำแปลแล้วก็ตัวอย่างประโยคทั้งหมดเลยเนาะจนถึงคำที่ 2,500 คำ ซึ่งเราว่าอันนี้สำหรับเราคือมันช่วยจริงๆนะคือด้วยความที่เราจะอ่านศัพท์เราก็จะดูก่อนว่าสมมติคำเนี้ยมันอ่านว่าอะไรแล้วมันแปลว่าอะไรก่อนที่เราจะเปลี่ยนหน้ามันก็เหมือนทำให้เราแบบช่วยนึกศัพท์ได้ชัดเจนขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ยิ่งมีตัวอย่างประโยคอะมันทำให้เราเข้าใจว่าเขาเอาไปใช้กับอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยซึ่งเราว่าอันเนี้ยช่วยจริงๆเพราะว่าอันเนี้ยเราเพิ่งโหลดมาแบบตอนที่เราแบบรู้ว่าเราสอบไม่ผ่านแล้วเราแบบศัพท์เราเหมือนรู้จักศัพท์ไม่พออะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนมานั่งดูเลยว่าศัพท์แต่ละตัวมันอ่านว่าอะไรมันแปลว่าอะไรแล้วก็มันใช้ตัวอย่างประโยคอะไรอะไรเงี้ยซึ่งรอบล่าสุดที่เราเหมือนได้คะแนนดีขึ้นเพราะว่าเราอ่านอันเนี้ยจนถึงคำที่ 2,500 เลยก็คือแบบทั้งหมดแล้วที่เป็นศัพท์ที่เขาน่าจะออกเราก็คือฝึกมาทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็อ่านไปประมาณรอบถึง2 รอบเนอะแต่ว่าเราอ่านครบอ่านแบบทุกตัวเลยแล้วก็ถ้าอันไหนที่เป็นตัวอย่างประโยคที่ศัพท์อันไหนที่เราไม่รู้อะเราก็เหมือนจะแบบไฮไลท์ไว้แล้วก็เขียนพินอินพร้อมกับแปลไว้ด้วยซึ่งอันนี้เราว่าช่วยมากจริงๆแล้วการที่สมมติว่าตอนไหนเราแบบเบื่อในการอ่านหนังสือเราก็คือเหมือนกลับไปฟังคลิปเขาแบบเหมือนฟังซ้ำๆไปเรื่อยๆตอนแบบว่างๆตอนแบบไม่ได้อ่านหนังสือเครียดอะไรเงี้ยเราว่าการที่เหมือนเปลี่ยนการเรียนการอ่านไปแบบไม่ให้มันเหมือนเดิมจนเกินไปแล้วว่ามันช่วยทำให้เราแบบไม่เบื่อหรือว่าถอดใจไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะเราว่า อันนี้ก็เป็นอย่างอีกอย่างหนึ่งที่เราแบบทำแล้วเราว่ามันดีจริงๆนะอย่างที่3นะคะที่เราใช้แล้วเราก็ใช้มันบ่อยก็คือแอปนี้อันนี้มันชื่อว่าSuper Taste เนอะคือเมื่อก่อนมันชื่อว่าเหมือน HK Taste อะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออันเนี้ยมันเป็นแอปที่ดีมากเพราะว่าเหมือนเขาอะเหมือนให้เราทั้งการฟังทั้งการฝึกศัพท์ทั้งการอ่านทั้งการเรียนประโยคอะไรเงี้ย คืออันเนี้ยเราใช้บ่อยแต่ว่าจะใช้นะตอนที่เหมือนเราไม่ได้ตั้งใจอ่านหนังสือมากแบบตอนว่างหรือว่าตอนพักจากการเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็มาทำได้โดยที่คือจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าเราจะฝึกศัพท์อย่างเดียวเราไม่ต้องจ่ายเงินเนาะเราก็แค่เหมือนเข้ามาช่องฝึกศัพท์อันนี้ได้เลยก็คือเขาจะเหมือนมีศัพท์มาให้แบบเนี้ยค่ะแต่ละอันว่าในแต่ละบทเขาจะฝึกศัพท์อะไรแล้วก็เราก็แค่เหมือนเข้าไปลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างอันนี้เขาก็ให้เราเหมือนลองกดศัพท์ไปดูว่าใช่ไหมอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยเราก็กดส่งแบบ结นี้账的时候，你记得要发票。อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือศัพท์แล้วคือถ้าสมมุติว่าเราแบบยอมที่จะเหมือนจ่ายเงินเขาไปนิดนึงคือเราจ่ายด้วยนะเพราะว่าตอนแรกอะเราไม่มีที่เรียนเราก็เลยมาเรียนในนี้คือเขาจะมีบทเรียนให้เลยว่าในแต่ละบทเนี่ยเหมือนเราแบบฝึกอะไรได้บ้างซึ่งเขาก็จะเหมือนมีบทเรียนมาให้แบบเนี้ยค่ะ คืออันเนี้ยเราอะทำจบตั้งแต่เหมือนเราสอบรอบแรกๆแต่ว่าเหมือนมันก็ไม่ได้แบบอะไรมากแต่ว่ามันก็ช่วยนะ
อันนี้คือเราเอาไว้ทำเหมือนทำตอนเบื่อๆกลับมาทำซึ่งที่เราชอบจริงๆเราชอบกลับมาแบบพวกที่เขาให้เหมือนฝึกฟังฝึกคำศัพท์ฝึกเรียงประโยคซึ่งมันก็ครบสำหรับการสอบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาเหมือนเราแบบไม่ได้ซีเรียสว่าต้องมานั่งอ่านหนังสือมากเราก็จะเปิดแอปนี้ขึ้นมาด้วยเนาะอันนี้ก็ช่วยได้อีกอย่างหนึ่งนะคะก็อันนี้เป็นหนังสืออื่นๆแล้วนะคะที่เราเอามาเหมือนแบบอ่านเล่นหรือว่าแบบแก้เครียดเนาะอันนี้ก็คือเป็นเล่มที่เราเลือกมาคืออันเนี้ยถามว่าทำไมต้องเป็นเล่มนี้เราก็คืออันเนี้ยมันแล้วแต่คนเนาะมันมีเหมือนหนังสือที่เอาไว้เหมือนช่วยเกี่ยวกับการอ่านภาษาจีนอะจริงๆเราเหมือนเห็นมีอยู่หลายสำนักพิมพ์อยู่นะทุกคนแต่ว่าที่เราเลือกมาเพราะว่าอันเนี้ยเหมือนเขาแบบเขาแยกเป็นหมวดหมู่ดีอะคือเขาจะเหมือนแยกศัพท์เป็นหมวดเลยว่าศัพท์เกี่ยวกับอะไรอย่างอันนี้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะเขาก็จะแยกมาเป็นหมวดให้เลยแล้วก็มันเป็นแบบที่เราชอบก็คือมีคำศัพท์พร้อมกับเหมือนมีตัวอย่างประโยคอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราว่าไอตัวอย่างประโยคนี้มันทำให้เราเหมือนฝึกเกี่ยวกับพวกแกมมาได้ด้วยแล้วก็เห็นภาพชัดว่ามันเป็นศัพท์ที่ใช้กับอะไรบ้างเนาะอันนี้ก็เราถามว่าเราใช้เยอะไหมก็ไม่ได้นั่งอ่านแบบจริงจังอะไรเงี้ยค่ะเราก็เหมือนแบบเมื่อไหร่ที่เราเบื่อเราก็แค่มาเปิดลองอ่านดูบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอาจจะเหมือนไม่ได้ตั้งใจมานั่งอ่านเป็นจริงเป็นจังขนาดนั้นเลยเราก็แค่เหมือนลองเปลี่ยนอย่างดูอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันค่อนข้างหนามากเลยอันนี้ก็คือแบบหนามากก็ค่อยๆอ่านไปแต่ว่าเราก็ไม่ได้อ่านจบด้วยนะเราก็แค่เหมือนใช้เป็นแบบตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกที่ช่วยให้เราเหมือนจำศัพท์ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะคือเหมือนเขาก็จะเหมือนมีบททดสอบให้เราด้วยว่าอันเนี้ยแบบถ้าเป็นอันนี้ก็คือมีพินอินอะไรความหมายอะไรอะไรเงี้ยก็ถ้ามีเวลาว่างเราถึงจะค่อยมานั่งทำเพราะว่าบางทีเราก็แค่เหมือนเบื่อ iPad ที่เราใช้อ่านหนังสือตลอดเวลาอะไรเงี้ยซึ่งที่เราเลือกเล่มเนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการที่เหมือนแบบรูปเขาสวยดีแล้วก็สีสันมันเยอะมันทำให้เหมือนอ่านหนังสือได้นานกว่าสำหรับเรานะก็หนังสือพวกเนี้ยเราว่าก็ซื้อมาได้บ้างเป็นหนังสือแบบเหมือนช่วยเวลาที่เราแบบไม่อยากจะเครียดกับการอ่านภาษาจีนมากเกินไปเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนชอบของสำนักพิมพ์ไหนหรือแบบไหนอะไรเงี้ยอันนี้เราก็เหมือนเอาไว้อ่านเพลินๆมากกว่าไม่ได้แบบตั้งใจจะอ่านอะไรขนาดนั้นนะคะก็มีอย่างนี้อยู่ประมาณ 2-3 เล่มแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอันที่เราแบบเหมือนใช้บ่อยสุดในหนังสือที่เหมือนเราเอาไว้อ่านเกี่ยวกับภาษาจีนเนาะก็อย่างสุดท้ายที่เราต้องทำแต่ว่าเราไม่ชอบทำที่สุดก็คือการลองทำข้อสอบนะคะคืออันเนี้ยมันจะแบบไปดาวน์โหลดข้อสอบมาได้เนาะมันมีเหมือนให้ดาวน์โหลดมาลองทำฟรีในอินเทอร์เน็ตซึ่งเราอ่ะไม่ค่อยชอบทำข้อสอบเท่าไหร่เพราะเรารู้สึกว่ามันเครียดแล้วมันแบบสมมุติว่าเราทำแบบเนี้ยแล้วเราแบบศัพท์ที่เราไม่รู้มันก็เยอะเราก็เหมือนต้องค่อยๆใช้เวลาแบบแปลค่อยๆแบบทำไปทีละหน้าอะไรเงี้ยค่ะมันก็ค่อยๆอ่านเฉลยไปแล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งไอ้ข้อสอบ1 ฉบับเนี่ยเราเหมือนเราใช้เวลาอ่านเยอะมากคือแบบตั้งแต่เริ่มทำจนเหมือนอ่านเฉลยทุกอย่างเสร็จก็เป็นสัปดาห์เพราะว่าเราก็เหมือนมีศัพท์ที่เราก็ไม่ได้รู้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแต่เราว่ามันก็ช่วยเพราะว่าคือศัพท์ในข้อสอบอ่ะเขาจะออกเหมือนวนๆกันประมาณนึงคือถ้ามันเป็นศัพท์ที่ยากแล้วเราจำไม่ได้ตัวนั้นนะข้อสอบถัดไปก็มีเหมือนกันคืออันนี้เหมือนเราก็เอามาทำสลับกับการอ่านหนังสือของเราเนอะเพราะว่าเหมือนศัพท์ในข้อสอบมันก็เป็นศัพท์ที่มันก็ใช้บ่อยอะไรเงี้ยค่ะก็การทำข้อสอบจริงๆแล้วว่ามันก็ช่วยได้แต่ว่าสำหรับเรามันค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่าแต่ละพาร์ทอันนี้คือพาร์ทฟังกว่าจะเสร็จไปพาร์ทอ่านอะไรเงี้ยมันก็ยากแล้วมันก็เยอะอันนี้ก็คือเห็นเหลืองเต็มไปหมดแดงเถือกไปหมดอันนี้ก็คือศัพท์ที่เราแบบไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไม่มั่นใจว่าเราจำได้เราก็จะไฮไลท์ไปก่อนแล้วก็เวลาทำเสร็จเราก็จะเหมือนแบบมานั่งอ่านซ้ำอีกทีนึงว่าโอเคมีอันไหนที่เรายังไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งจากการที่เราทำอันเนี้ยมาทั้งหมดเราทำมาประมาณ5 ชุดนะทุกคนก่อนที่เราจะได้200 คะแนนคืออันเนี้ย5 ชุดเลยแล้วคือไม่ได้ทำอย่างเดียวคือเราแบบไปดูเขาเฉลยแล้วก็ค่อยๆแปลตัวไหนที่เราจำไม่ได้เราก็เหมือนเอามาคัดไว้อีกทีนึงอะไรเงี้ยเราว่าอันนี้มันก็ช่วยได้แบบหนึ่งเพราะว่าทำให้เราคุ้นเคยกับการสอบด้วยแล้วก็เวลาเราไปสอบจริงเราจะได้ไม่ประมาทเนอะเพราะว่าเราก็รู้ว่าเขาจะสอบอะไรบ้างอะไรเงี้ยอย่างพวกแบบพาร์ทอ่านที่มันแบบตัวอักษรเยอะๆเราก็จะได้แบบไม่ตื่นเต้นเวลาไปเจอข้อสอบอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็จะเหมือนเราว่าเวลาทำไปสักพักอะเราจะเริ่มเข้าใจว่าอ๋อเราไม่ต้องอ่านมาทุกคำก็ได้เราก็เหมือนแบบจับใจความเอาคร่าวๆแล้วเราก็ลองทำดูเลยสำหรับเรานะเราแบบอ่านไม่ได้ออกทุกตัวขนาดนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นข้อสอบที่เราเหมือนลองทำกันมา
ซึ่งเราว่าก็เราแนะนำให้ทำไปก่อนนะเพราะว่าถ้าเอาดีๆเราว่าสัก4-5 ชุดเราว่าน่าจะพอแบบคะแนนโอเคที่จะผ่านแล้วอะไรเงี้ยแต่อย่างเพื่อนเราที่เขาแบบเหมือนได้คะแนนดีมากๆแบบ250ขึ้นและที่เขาจบเอกจีนมาด้วยนะคือเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะสอบเขาทำไป10 ชุดเลยเขาสอบ ซึ่งอันนั้นเขาได้คะแนนดีจริงถ้าเราจำไม่ผิดประมาณ250-260นี่แหละซึ่งมันยากมากนะ HSK 250ถึง260ของ HSK 5มันยากจริงๆอะไรเงี้ยแต่คืออันนั้นเขาเหมือนจบเอกจีนมาด้วยแล้วก็เขาทำข้อสอบมาเยอะแล้วเขาก็ทำวิธีเดียวกันเลยก็คือเขาบอกว่าศัพท์คำไหนที่เขาไม่รู้เขาก็จะเหมือนเอาไปโน้ตไว้แล้วก็โน้ตพร้อมกับตัวอย่างประโยคเพราะว่าเวลาเราจำศัพท์เราต้องจำด้วยว่าในแต่ละประโยคเขาใช้แบบไหนอะไรเงี้ยค่ะก็มันก็เป็นวิธีที่เราว่ามันดีนะแล้วก็สำหรับคนที่ใช้สำหรับการสอบเพื่อเตรียมตัวสอบจริงๆเราว่าการทำข้อสอบไปก่อนแบบสัก4-5 ชุดแบบเนี้ยมันช่วยได้มากๆเลยนะสำหรับเรา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำระหว่างคลายเครียดระหว่างวันเนาะหลังจากที่อ่านภาษาจีนมาอย่างยาวนานหรือว่าเรียนหนักอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็เลือกที่จะดูเป็นซีรีส์จีนแทนก็แรกๆก็ดูเป็นเหมือนซีรีส์ปัจจุบันแต่ว่าหลังๆก็ดูหมดทั้งซีรีส์ปัจจุบันหรือว่าซีรีส์แบบเหมือนย้อนยุคของจีนเนาะเราว่ามันก็ไม่ได้ฝึกอะไรให้เรามากแต่ว่ามันทำให้เราเหมือนคุ้นเคยกับภาษาจีนแล้วก็คุ้นเคยกับความเร็วสปีดที่เขาใช้พูดอะไรเงี้ยแล้วก็ คำศัพท์บางคำที่เหมือนเราเข้าใจเราก็จะแปลมันออกบ้างมันก็สนุกดีในการที่เหมือนค่อยๆเริ่มฟังซีรีส์ภาษาจีนเข้าใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยหรือว่ามีคำบางคำที่เราแบบรู้สึกว่าตอนนี้เรายังไม่รู้เราก็เหมือนไปหามาหรือบางทีถ้าเอาเข้าใจหรือว่าดูเรื่องนี้หลายรอบแล้วอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นซับแบบซับจีนเลยเพราะว่าจะได้เห็นว่าเขาใช้ภาษาจีนอะไรบ้างใช้ตัวจีนอะไรบ้างก็ดีนะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราใช้เหมือนกัน แล้วเมื่อเราติดซีรีส์อะไรแล้วแน่นอนว่าเราก็จะฟังเพลงของซีรีส์นั้นวนไปเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีที่เราใช้ฝึกภาษาจีนเหมือนกันก็คือไปหาพวกเหมือนเพลงประกอบซีรีส์จีนอะไรอย่างเงี้ยที่เขามีตัวจีนแล้วก็มีพินอินแล้วก็มีคำแปลไว้ด้วยถ้าแบบเหมือนเราชอบซีรีส์นั้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ไปหามาใน YouTube ก็แล้วแต่ว่าช่วงนั้นติดซีรีส์อะไรเราก็ไปฝึกร้องเพลงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบคุ้นเคยแล้วก็ไม่เบื่อแล้วก็ แฮปปี้ดีเพราะว่ามันก็เป็นเพลงที่เราแบบชอบมาจากซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เหมือนได้ฟังการแยกเสียงเพิ่มขึ้นด้วยว่าเหมือนบางทีภาษาจีนมันก็ใช้เสียงพูดคล้ายๆกันการที่เหมือนเราฟังเพลงแบบเพลินๆไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบเหมือนฟังมากมันก็ทำให้เราคุ้นเคยภาษาจีนได้อีกแบบหนึ่งนะอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ใน YouTube มีคนทำแบบนี้เยอะเลยก็ลองไปหากันดูได้เนาะมันก็น่ารักดีแล้วก็ทำให้เราเหมือนแบบเหมือนหมดวันด้วยความแบบแฮปปี้ก็ฟังเพลงก่อนนอนอะไรเงี้ย